ปริยัติตามเข้าในเรียนรู้ปริยัตินี้ก็เปรียบเสมือนว่าคือลูกตาของเราลูกตาของเราเมื่อดับลงแล้วก็ไม่มีแสงไม่สว่างเมื่อไม่สว่างก็ไม่เห็นแสงไม่เห็นสีไม่เห็นช่องเห็นทางอันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมปริยัตินี้เหมือนลูกตาเพื่อคุยทางไปก่อนเมื่อเราจะเดินไปตรงไหนก็ดีว่าอาศัยลูกตามองไปมีตามองไปเท้าก็เดินไปเรื่อยจะทำกิจการต่างๆเป็นต้นอาศัยลูกตาเป็นผู้บุกเบิกไอ้ความมืดไอ้ความมัวเป็นธรรมดาของมันอย่างนี้ถ้ารู้ไหมถ้าทำพุทธประวัติจะพูดทั้งหมดหลักทั้ง4ประการนี้เป็นหลักการเป็นวิชาการของศพนักเรียนทุกคนคงผ่านมาทุกอย่างอย่างพระธรรมอย่างพระวินัยเรื่องพระพุทธเรื่องพุทธานุพุทธะเรื่องพุทธประวัติแต่ว่าทุกอย่างที่เราเล่าให้เข้าใจว่าไม่จะเรียนมันขึ้นนี่เรียนไปให้มันรู้จักแล้วก็ปฏิบัติตามความรู้ของเราที่เราเล่าเรียนมาไม่มีเสียหายอะไรไม่มีการมันเสียแล้วไอ้ความรู้ข้างนอกเป็นปริยัตินั้นมันเป็นของมีคุณค่าน้อยมันเป็นของมีคุณค่ามากโดยตรงมันเป็นอย่างนั้นมันจะมีคุณค่าเมื่อเวลาเราหยิบเอาข้อความอันใดอันหนึ่งซึ่งเป็นสาระประโยชน์ในพระธรรมวินัยนั้นมาปฏิบัติให้มันรู้ให้มันเห็นให้มันเข้าใจเห็นอะไรเห็นความผิดเห็นความถูกเห็นเจ้าของนี่เองไม่ใช่เห็นคนอื่นรู้จักเห็นถ้าหากว่าเราเอาไว้ข้างนอกนั่นไปอยู่ข้างนอกถ้าเราน้อมเข้ามาในใจของเรามันจะอยู่ในใจของเราสิ่งอะไรที่เราเล่าเรียนมาเป็นปริยัตินั่นมันเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติมากมายเป็นต้นว่าเราจะปฏิบัติสมถะกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเรียกว่าปฏิบัติธรรมกันนี่แหละหลายๆเรื่องมันจะผ่านไปถ้าหากว่าเราน้อมปฏิยัติกันในใจของเรามันก็มีภาระมันก็มีกำลังมันมีความรู้สึกซึ่งดีกว่าที่เราเรียนมานี่ถ้าหากว่าของที่มันมีประโยชน์ถ้าเราไม่น้อมเข้ามาในใจมาประพฤติปฏิบัติมันก็ไม่เกิดประโยชน์ไม่รู้นี่ดังนั้นทำให้ปริยัตินั้นมองที่รู้สึกเลิกก็เห็นว่ามันไม่เกิดประโยชน์ไม่ว่าจะปริยัติหรอกมีดเล่มหนึ่งที่มันมีคมมันคมเมื่อเรารับแล้วเราเก็บมันไว้ไม่เอามาใช้มันก็ไม่เกิดประโยชน์ถึงคมมันก็ไม่เกิดประโยชน์ถึงไม่คมมันก็ไม่เกิดประโยชน์การศึกษาเราเรียนปริยัตินี้ก็คือการถ้าเราไม่น้อมเข้ามาให้ปฏิบัติไว้ในใจของเราแล้วปริยัตินั้นไม่สมบูรณ์ไม่ใช่ว่าปริยัตินั้นไม่สมบูรณ์การเรียนที่การรู้ปริยัตินั้นไม่สมบูรณ์เพราะว่าไม่มีข้อปฏิบัติไม่รู้จักคุณของปริยัติการที่เราเล่าเรียนมาไอ้ปริยัตินี่คือเรียนเพื่อให้มันรู้จักและมุ่งมาปฏิบัติเช่นท่านสอนอย่างไรท่านกล่าวถึงอะไรต่ออะไรทุกอย่างโดยมากก็ไม่มีอะไรนะธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยทั้งธรรมทั้งวินัยนั่นแหละรวมมาเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้นเป็นคำสั่งแล้วก็เป็นคำสอนถ้าเราปกพระนี่เราเรียนไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์ถ้าเราไม่ปฏิบัติ
มันก็มีดเล่มนั้นมันจะคมอยู่แต่จริงมันไม่เกิดประโยชน์ถ้าเราไม่เอาไปสร้างประโยชน์อันนี้ก็เหมือนกันฉะนั้นสมมติเรามีดเล่มนั้นไม่เกิดประโยชน์ก็ไม่ได้เพราะเราไม่มีปัญญาที่จะต้องทำวินัยที่เราเรียนมานี้ก็มันต่างกันนั่นเรียกมันมีดเล่มมันคมถ้ามีผู้ฉลาดสามารถเอามีดนั้นมาใช้ประโยชน์มันก็เกิดประโยชน์มันใช้เป็นทางผิดมันก็ผิดมันใช้ในทางถูกมันก็ถูกตอนนั้นเนี่ยไม่อื่นไกลหรอกมีดเล่มนั้นมันมีคมเฉยๆไม่มีความสามารถทำการงานอะไรทุกอย่างให้เกิดประโยชน์มีดเล่มนั้นมันคมเท่าการเห็นศาสตร์คนยังไม่มีปัญญาเอาไปสร้างประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์หรือได้ประโยชน์เป็นน้อยถ้าคนมีปัญญานั้นเป็นต้นต่อสร้างเอามีดเล่มนั้นจะทำประโยชน์ให้ประโยชน์มากขนาดนี้ก็คงตัวดีมันเป็นเพราะคนทำไม่ใช่เป็นเพราะมีดปริยัติธรรมนี่ก็เหมือนกันเป็นแนวชี้ทางให้พวกเรารู้จักผิดถูกถ้าเรารู้จักผิดถูกเฉยๆมันก็ไม่เกิดประโยชน์ถ้าเราไม่ปฏิบัติเราปฏิบัติเมื่ออะไรมันผิดเราก็ไม่ต้องทำมันเลิกมันอย่าไปพูดมันอย่าไปทำมันอย่าไปใกล้มันนี่เรียกว่าปฏิบัติอันใดมันเกิดประโยชน์นั้นน้อมเข้ามาในจิตใจของเราให้ประพฤติปฏิบัติตามกระแสธรรมะของพระพุทธเจ้านั่นแหละเรียกว่าการปฏิบัตินี่ฉะนั้นถ้าเราปฏิบัติปฏิยัติเป็นจะเกิดประโยชน์ขึ้นมารู้เนื้อแท้ของธรรมะรู้เนื้อแท้ของโอวาทของพระพุทธเจ้าฉะนั้นพวกเราทั้งหลายทุกคนทุกองค์ทุกท่านวันนี้จะเป็นนักดนตรีก็ตามนักสังโฆก็ตามนักทำอีก็ตามไม่ถูกปฏิยัติอบรมมาทุกท่านเลยถ้าหากเราประกันสนใจจะเป็นนักดนตรีก็ตามนักสังโฆก็ตามนักทำอีก็ตามถ้าเราประกันสนใจในปฏิยัตินั้นก็เอาปฏิยัติมาปฏิบัติอันใดมันผิดก็เลิกมันก็ไม่ผิดอันใดมันถูกก็น้อมเข้ามาประพฤติปฏิบัติไปกล่าวง่ายๆเป็นว่าให้สังวรสังรวมทำไมถึงสังวรสังรวมเรามีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายใจอันนี้มันเป็นหนทางนำอารมณ์เข้ามาสู่จิตของเราถ้าเรารอบรู้ในอายตนะหลายอยู่มันก็รู้จักจิตที่จะถูกฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงพูดให้สังวรก็จะสังรวมในจิตใจให้ใจเป็นผู้ฉลาดให้ใจเป็นผู้รู้ให้ใจเป็นผู้เห็นให้ใจเป็นผู้เป็นธรรมะเรียนธรรมะก็ตามแล้วก็รู้ธรรมะแล้วก็ปฏิบัติธรรมะแล้วก็เห็นธรรมะทั้งสี่ประการนี้ยังไม่เกิดประโยชน์เท่าที่ควรจะเกิดประโยชน์โดยสมบูรณ์นี้ก็คือเป็นผู้เป็นธรรมะจิตใจเป็นธรรมะเราพูดอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นเราคิดอย่างไรเราก็พูดอย่างนั้นเราปฏิบัติอย่างนั้นสอนคนอื่นอย่างไรเราก็สอนตัวเราอย่างนั้นสอนคนอื่นอย่างหนึ่งสอนเราไปอย่างหนึ่งเรียนรู้อย่างหนึ่งการประพฤติปฏิบัติไปอย่างหนึ่งอันนี้มันไม่ถูกประโยชน์ดังนั้นสิ่งทั้งหลายนี้จึงมารวมข้อปฏิบัติทันเดียวเมื่อปฏิบัติแล้วมันจะเกิดผล
คืออะไรที่เราไม่เคยสังรวมเรามาสังรวมมันเสียเมื่อสังรวมมันจะมีเรื่องน้อยมีอารมณ์น้อยมีความตะกี้ตะขวงในใจของเรามันน้อยมีความรู้สึกมากมีความตื่นตาตื่นใจมากจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็เป็นผู้มีความรู้อยู่สังวรอยู่สังรวมอยู่ตลอดการตลอดเวลาเมื่อเราสังวรอยู่เรารู้จักผิดเรารู้จักถูกอะไรมันผิดเราก็เลิกมันอะไรมันถูกเราก็น้อมเข้ามาประพฤติปฏิบัติเมื่อปฏิบัติแล้วมันก็เกิดปฏิเวทคือผลอันเกิดจากการศึกษาเราเรียนการทำวินัยมันก็เกิดขึ้นมาเรียกว่าปฏิเวทปริยัติปฏิบัติปฏิเวทหลักของมันเป็นอย่างนั้นปริยัติก็เพื่อให้ปฏิบัติเกิดขึ้นมาปฏิบัติเพื่อให้ถึงปฏิเวทคือทางพ้นจากภัยทั้งหลายนั่นเรียกว่าผลที่เกิดจากการเรียนอันนี้เรียกว่าปริยัติข้างนอกปริยัติข้างนอกอ่านตามตัวหนังสือเป็นแบบตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะมีอยู่อย่างนั้นแต่ว่าอายตนะอย่างนั้นเป็นอายตนะข้างนอกเป็นตัวหนังสือตาเป็นตัวหนังสือแต่รูปตาอยู่กับเราหูมันเป็นตัวหนังสือแต่พบในตำราไม่เห็นหรอกไม่รู้หูมีตัวหนังสือแบบกระอูเป็นตัวหอหูแปลว่าหูมันอยู่ที่เราจมูกเป็นอายตนะอันหนึ่งเมื่อเราไปมองดูในตำราก็เห็นตัวหนังสือเพราะจมูกมันอยู่ที่เราลิ้นก็เป็นตัวหนังสืออยู่ในหนังสือไม่มีลิ้นมีแต่ตัวหนังสือลิ้นมันอยู่ที่เราตายไปดูในหนังสือก็เห็นตัวหนังสือไม่เห็นตายเยอะไปดูข้างนอกมันก็เป็นตัวหนังสือตัวความรู้สึกจะอยู่ที่เรานี่น้อมปริยัติข้างนอกเข้ามาอยู่ที่ตัวเราทั้งหมดตาหูจมูกลิ้นกายจิตตัวปริยัติถ้าผู้เรียนปริยัติน้อมเข้ามาจุดนี้จะมีอายตนะอยู่ที่ตัวเราตาหูจมูกลิ้นกายใจถ้าเรามามองพื้นตาเราเข้าไปตามันสำหรับที่จะเห็นรูปเมื่อเห็นรูปมันก็จะเกิดความรู้สึกขึ้นว่ารูปนี้มันสวยรูปนี้ไม่สวยรูปอะไรมันสวยแล้วก็กำหนัดในรูปนั้นรูปอะไรไม่สวยแล้วก็เกลียดมันนี่กิเลสมันเกิดอยู่ตรงนี้ปริยัติมันที่อยู่ข้างในมันอยู่อย่างนี้ปริยัติข้างนอกคือตัวหนังสือเราไม่ได้จับหนังสือไปอ่านในทุกเวลาถ้าเราน้อมเข้ามาในกายของเราเป็นต้นตามันก็จะเห็นเป็นปริยัติเรียนปริยัติมันรู้ตาเห็นรูปมันรักมันเกลียดนี่คือมันรู้สึกที่ตรงนี้ไม่จะอยู่ที่ตัวมันจะรู้นี่เรียกว่าปริยัติเรียนให้มันรู้จักความมันรักรู้จักความมันเกลียดถ้ามันรักมันก็ชอบไอ้ความชอบมันก็ให้เราเกิดทุกข์ไม่รักมันก็ให้เราเกิดทุกข์ทั้งรักทั้งเกลียดมันก็ให้เราเกิดทุกข์ถ้าเรามาอ่านปริยัติทำไมมันจะเห็นชัดเจนเลยเห็นตัวโลภตัวโกรธตัวหลงเห็นชัดนี่ถ้าเราน้อมเข้ามาจมูกลิ้นกายจิตสมถะเป็นปริยัติชนิดนี้ปริยัติภายในเราน้อมออกมาจากปริยัติภายนอกน้อมเข้ามานี่เรียกว่าปริยัติตาก็เป็นปริยัติหูก็เป็นปริยัติจมูกก็เป็นปริยัติลิ้นก็เป็นปริยัติกายก็เป็นปริยัติใจก็เป็นปริยัติเพราะมันชี้แนวทางให้เรา
มันรักมันจะชี้แนวทางให้เรามันเกลียดมันจะชี้แนวทางอะไรให้เราสารพัดอย่างทางอายตนะนี่คือที่เรียนปริยัติท่านไหนโดยตรงถ้าเรารู้อายตนะภายในเราก็รู้จักการสังวรรู้จักการสังรวมรู้จักผิดรู้จักถูกรู้จักชั่วรู้จักดีเพราะมันเกิดที่นี่ไม่ใช่ไปเกิดที่ตัวนี้สิท่านเรียกว่าพลิกปริยัติน้อมปริยัติเข้ามาให้อยู่ในใจของเรายิ่งจะเป็นข้อปฏิบัติถ้าเรารู้ตัวในสิ่งเฉยๆไม่เห็นปฏิบัติไม่มีความดีไม่มีความชั่วไม่มีความโลภความโกรธความหลงขึ้นมันเกิดขึ้นที่ใจของเจ้าของนี้เพราะนั้นการเรียนปริยัติการรู้ปริยัติเนี่ยไม่ใช่ของไม่ดีมันผลไปจากการปฏิบัติอันนี้รู้ควรละอันนี้รู้แหละควรวางอันนี้ชอบอันนี้ไม่ชอบมันเป็นปริยัติอย่างนั้นเลยถ้าเห็นว่ามันชอบแล้วเราก็ปฏิบัติไม่ชอบแล้วเราก็ไม่มาปฏิบัติจริงอะไรมันถูกเราก็ปฏิบัติจะเลิกมันละมันอะไรมันถูกเราก็น้อมเข้ามาประพฤติไปปฏิบัติไปแล้วมันถูกในทางของปริยัตินี่เรียกว่าปริยัติภายในมันไม่เกิดการปฏิบัติถ้าเรารู้จากการปฏิบัติจากปริยัตินั่นเราจะเกิดผลมากตั้งแต่ไหลมาแล้วถึงแม้ว่าเราไม่ไปเรียนตามหนังสือถ้าเรามาสังวรกำหนดลงที่อายตนะที่มันมีอยู่นี่ก็เรียกว่าเราเรียนก็เรียกว่าเราศึกษาปริยัติภายในอันนี้เป็นปริยัติภายในเมื่อน้อมเข้ามาเห็นชัดมันทุกข์ก็เห็นมันสุขก็เห็นมันโลภก็เห็นมันโกรธก็เห็นทุกอย่างในที่นี้ปริยัตินี้ที่เป็นแนวทางปฏิบัติเมื่อเห็นปริยัติเมื่อมาเห็นแล้วของเราปฏิบัติละปฏิบัติบำเพ็ญเป็นหัวใจของพุทธศาสนาอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันไม่ชอบอะไรที่มันผิดเราก็เลิกสัพพะปัสสะอะกะลานังสัพพะปัสสะอะกะลานังการไม่ทำความชั่วทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละเอตังพุทธศาสนังอันนั้นเป็นหัวใจพุทธศาสนาเนี่ยเรียนปริยัติรู้แต่ไม่ปฏิบัติเหมือนคนทำนาไม่เอาข้าวทำสวนไม่เอาผักทิ้งเหมือนกันฉันนั้นไม่มากไปกว่านั้นเป็นอย่างนั้นไม่เกิดประโยชน์อะไรอย่าไปเข้าใจว่าเราเรียนปริยัติเรารู้จักปริยัติแล้วเข้าใจว่าเราดีแล้วไม่ใช่อย่างนั้นก็ต้องมีการปฏิบัติตามปริยัติที่เรารู้เราเรียนมานั่นแหละไม่ใช่อื่นไกลหรอกโดยมากเท่าที่ผมสังเกตผมเคยสอนนักเรียนมาสอนมาตั้งแต่ก่อนยังไม่ได้มาปฏิบัติมันก็ไม่เกิดประโยชน์เท่าที่ควรผมเดินพิจารณากลับไปกลับมาแล้วผมก็ทิ้งเลิกกว่าได้มาปฏิบัตินั่งพูดกับพวกท่านทั้งหลายอยู่ในเวลานี้ผมเบื่อแล้วผมออกมาแล้วที่มาวัดหนองประพงนี้ก็มีทักพวกเป็นมามากอีกพอสมควรนี่จะคนไม่รู้เรื่องตรงนั้นผมก็เลยคิดอีกทีหนึ่งว่ารู้อยู่พระกรรมฐานอยู่ในป่าโดยมากท่านไม่เรียนหนังสือกันเพราะทำไมถ้าเรียนปริยัติขึ้นในวัดป่าในชุมนุมกรรมฐานพวกภาวนาเราทุกสาขาทุกสำนักเสื่อมมันเสื่อมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
ก็หามูลเหตุมันใช่ว่ามันเสื่อมเพราะอะไรปีหนึ่งพระเนรมาจำพรรษามีแต่พระไม่ดูเรื่องต้องอุตส่าห์มาสอนให้ทีนี้สอนมากกว่าสอน40 วันแล้วนั่นแหละ7 องค์สอบได้หมดทุกองค์เลยสอนจริงๆฉันจังหันเนี่ยก็สอนเลยตลอด6 โมงแจงกระทู้นี่มีกระดาษเนี่ยมีแต่ใบไม้เป็นในป่าไม่มีจะเขียนเนี่ยให้แจงกระทู้กระเป๋าเลยเทศเลยปฏิภาณโดยทุกคนสอบไปทั้ง7 องค์ดีไปนี่การสอบได้แต่ว่าผลของการปฏิบัติคือจางไปเมื่อเรียนปริยัติสอบแล้วเปลี่ยนนิสัยเลยพระองค์นี้เคยสังวรสังรวมไม่อึดกระเดเทอาเรียนโดยนี้สงบระงับตั้งแต่ก่อนทั้งฝูงนั่นแหละเมื่อเรียนปริยัติจบมาแล้วเนี่ยทักเลยจะดีเสื่อมเสียมารยาทแต่ผมไม่พูดหรอกผมสังเกตต้องเป็นอย่างนั้นเห็นจะเป็นเพราะมันประชุมกันอย่างจิตใจของเรานั้นพยายามท่องพยายามบ่นพยายามจดจำอะไรต่ออะไรหลายอย่างเลยวุ่นแล้วก็เอาพระเนรไปรวมกันสอนแล้วก็พูดกันอะไรกันวุ่นวายหลายอย่างก็เลยเป็นเหตุให้เราลืมหลักที่เราประพฤติปฏิบัติอันเดิมจึงเป็นเหตุให้เป็นนิสัยรวมกลุ่มรวมพวกเข้ากันแล้วพูดก็พูดมากพูดหลายพูดไม่เป็นสาระประโยชน์สารพัดอย่างโดยเกิดเป็นว่าเรียนปริยัติเสื่อมมันเสื่อมไม่เสื่อมเพราะปริยัติมันเสื่อมเพราะเราไม่ปฏิบัติต่างหากตามประเด็นที่เราเรียนมาทำไมถึงเป็นอย่างนั้นมันลืมไปมันเผลอไปอะไรต่ออะไรมันวุ่นเมื่อรวมกลุ่มใหญ่แล้วนั่นถอดออกไม่ได้เหลือแต่คนที่มีปัญญาเข้าในกลุ่มหมู่ก็เหมือนไม่อยู่คนเดียวออกจากพวกก็เหมือนอยู่คนเดียวใจมันตั้งมั่นอยู่อย่างนั้นอันนี้มันหาน้อยในความว่าปริยัติสีนั่นผมไม่เลิกท่านพระครูสุพจน์บอกวันนี้มนต์สอนอีกผมไม่เอาแล้วทำนี่ก็ทำดูหรอกมันจะเป็นยังไงทำดูเลยเป็นพระที่จะสอนยากสามเณรที่สอนยากเมื่อคนอยากติดกันมุ่นนี่ผมก็เห็นข้อมูลของการปฏิยัติว่ามาสอนหรือมาเรียนกันในสำนักพระกรรมฐานเนี่ยมันชอบเสื่อมไม่เสื่อมเพราะเรียนปริยัติมันเสื่อมเพราะคนมันโง่มันลืมตัวพูดมากพูดหลายพูดเป็นสาระประโยชน์ตลกตะนองเป็นคนที่มีมายาสาไถสารพัดอย่างมันเป็นเพราะอันนี้เสื่อมต่อมาอีกก็หยุดมานานเหมือนกันเมื่อมีลูกหลานกุลบุตรลูกหลานเข้ามาบวชผมก็มองไปอีกแง่หนึ่งว่ามันจะโง่หรือยังไงอย่างไรถ้ามันปฏิบัติไม่ได้ก็ดีกว่าให้มันรู้ปริยัติไปบ้างก็ดีอย่างนี้จะย้อนกลับมาอีกที่นี่ผมไม่สอนที่นี่จัดพระสอนให้เมื่อท่านสอนเนี่ยท่านพยายามสอนแต่พอเรามองดูในสายตาของเราไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรสมกับที่ว่าครูอาจารย์ลงกำลังลงทุนแนะนำคำสอนพวกนักเรียนไม่เห็นประโยชน์เท่าที่ควรนี่มันเป็นอย่างนี้ตามที่ผมพิจารณาอยู่นี่
เท่าที่ผมทำการงานมาหลายสิบปีเหมือนกันเกี่ยวกับพวกกัลยาณมิตรทั้งหลายนี้ไม่ใช่ผมทำไปเฉยๆหรอกถึงเนี่ยผมพูดก็ดีหรือผมไม่พูดก็ดีผมต้องตามผลงานที่ทำมาอยู่เสมอทีเดียวก็เลยในความว่าการเรียนปริยัตินี้ในสำนักที่กรรมฐานที่สงบนี้เสื่อมแน่เสื่อมมันเสื่อมมันไม่เสื่อมเพราะการเรียนปริยัติมันเสื่อมเพราะบุคคลที่โง่ไม่ฉลาดไม่มีความสามารถสังเกตดูนั่งสมาธิเนี่ยสมัยก่อนไม่มีอะไรมากนั่งสมาธินี่มันสงบตลอดมาถึงนักเรียนทุกวันนี้น้อยองค์ที่สุดนั่งสมาธิเดี๋ยวลุกไปแล้วไปสารพัดอย่างไม่ถึงเวลาควรจะไปก็ไปครูบาอาจารย์สอนก็ไม่ควรที่จะไปก็ไปปวดอุจจาระเล็กน้อยปวดปัสสาวะเล็กน้อยก็ไปนี่คันเนื้อคันตัวเล็กๆน้อยๆเป็นต้นนี่ก็ลุกหนีไปสารพัดอย่างวันหนึ่งผมมาจากวารินหรือมาจากที่ไหนไม่รู้มีนีนองค์หนึ่งกำลังพระท่านสวดมนต์เสร็จแล้วก็คนนั่งกรรมฐานผมมาจากโน้นเดินมาเห็นสมเด็จองค์หนึ่งนอนเหยียดอยู่หลังตลาดตรงนู้นหน้าตลาดพระท่านนั่งสมาธิสมเด็จมานอนเหยียดผมมามองเห็นโอ้โหมันเป็นทีเกินนะมันดูผมก็เอาเท้าไปกระตือพอมองเห็นตัวพวกลูกวิ่งมันขี้เกียจอยู่ไม่เป็นอย่างนี้หรือนั่งสมาธิรวมกลุ่มเนี่ยที่ต้องออกมานั่งข้างนอกออกมาอยู่ข้างนอกอยู่ในศาลามันจะตายใจมันจะขาดหรือไม่ออกมาเป็นต้นก็นั่งกับประโงกง่วงนอนพอนั่งขึ้นง่วงนอนเอาอยู่ตรงนี้อย่างนี้ไม่ทนไม่ทานหมดกำลังหมดความเพียรหมดการอดทนความอดทนแสดงว่ามันโง่เต็มทีเรียนไปจะหาความสามัคคีกันอย่างนี้มันก็ยากระยะปฏิบัติไปเรื่อยให้มี3 เก้านี้นะดีที่สุดแต่มันมีถ้าทุกท่านที่เราเรียนมาเนี่ยเราไปสำนึกติดตองเลยดูพวกเราไม่ปฏิบัติจนใครปฏิบัติเราไม่สอนกันใครจะสอนกันเก็บให้ลงเราไม่ดูกันใครจะดูกันพ่อแม่เราไม่มีอยู่ตรงนี้ไม่มีแต่พระพุทธองค์เป็นพ่อของเราคำสอนเป็นพ่อของเราเป็นที่พึ่งที่อาศัยของเราเราจะปฏิบัติตามธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกสิ่งทุกส่วนพยายามทำนั่นแหละจะได้มีกำลังจะได้มีบุญจะได้อยู่สบายจะได้กินสบายจะไม่อดจะไม่อยากถ้าเราทิ้งพระพุทธเจ้าไปแล้วไม่จะอาศัยใครไม่มีที่อาศัยแล้วให้คิดดูทุกท่านในพบเหตุการณ์นั้นหนึ่งที่ท่านแสงเพชรผมไม่เข้าใจเลยพอเห็นท่านมันเข้าใจไปแล้วจะต้องแก้ไขสมณเณรเนี่ยเล็กๆไม่รู้ว่าสาขาที่ไหนอะไรมาตรงอะไรผมเห็นว่าไอ้ประโยชน์ที่การเรียนที่นี่มันน้อยจะให้นักเรียนมาเรียนในปีกันแค่จะไม่ควรกัน
ที่เราขึ้นไปอยู่เขาทำแบบนี้ทางพระทางเนรพระอันนี้เป็นอะไรเนรตัวนี้โอ้เสียหายอย่างมากเสียหายอย่างมากมันเหมือนกับเด็กชาวบ้านไม่มีการกราบไม่มีการไหว้ไม่มีการสังวรการไปการมาการพูดการจาสารพัดอย่างคล้ายๆกับเด็กไม่ถูกอบรมอันนี้เป็นส่วนเสียมันเป็นส่วนเสียแต่อยู่วัดตะโพงเนี่ยพวกในสะดุ้งอย่างนั้นนะก็ผมไม่ได้ไปที่ไหนผมอยู่ที่นี่ผมมีญาติโยมมาศึกษาธรรมะธรรมโมถ้าเด็กเงินน้อยก็คงอยู่ทางนอกเมื่อผมไปดูตามจนนั่งผมจะชวนตัดหลังงานแย่ครับเป็นทีนะครับคนที่อยู่โลกดีที่ตามไอ้ความจริงๆผมให้อำนาจท่านชูไปเรียนหรือทุกๆคนที่มีภาษาพอสมควรมาให้มีอำนาจให้สอนพระให้สอนเนรให้เป็นประธานอย่างนี้ก็ไม่ได้ผลก็คงจะเป็นว่าสอนนั้นไม่มีผลอย่างนี้ไม่มีใครทะเลาะไม่มีใครฟังความไม่มีใครอะไรต่ออะไรเนี่ยโดยชื่อไม่มีกำลังใจที่จะแนะนำสั่งสอนที่จะปล่อยไปตามเรื่องอย่างนี้เหตุการณ์ที่วัดหนองประพงอะไรเนี่ยมันนับวันจะโทมไปทุกวันโทมบัดมันจะโทมมันโทมไปเรื่อยเคยสังเกตไหมว่าถ้าเราผมดีนี้แต่จากวัดประพงมันเศร้าคือเป็นเพราะอะไรเพราะเราขาดการพิจารณาก็จะเราพูดเจ็บปากตรวจเจ็บปากบิณฑบาตไม่พิจารณาศีลกิวัตรการกดขันไม่พิจารณาศีลกิวัตรการนุ่งห่มไม่พิจารณาศีลกิวัตรการพูดจาปราศัยทุกส่วนเป็นต้นไม่มีศีลกิวัตรหมดเสื่อมแต่ไม่รู้ตัวนะมันไม่รู้ตัวนะคนที่มันเป็นอย่างนั้นมันไม่รู้ตัวไอ้พอคนที่มีความรู้มีความฉลาดมันมองเห็นพระวัดนี้มีสัตว์เขาละกันเขาไม่เลือกใครบางทีก็บรรทุกอะไรมาถามหลวงพ่ออยู่หรือไม่อยู่ขับรถไปมันน้อยลงอันนี้มันแค่นี้นะลองคิดดูที่ท่านทั้งหลายว่าเมื่อผมตายไปนะมันจะเป็นยังไงดูสมมติว่าผมตายไปนะมันจะเป็นอย่างไรแล้วมีใครตั้งใจอย่างไรนะจะคุ้มครองรักษาที่อยู่ที่อาศัยที่ผมจะพยายามให้มีทุกสิ่งทุกอย่างนี้ถ้ากันคิดดูระวังนะพวกเราระวังมันอยากจะเป็นมาอย่างนี้ทุกที่นะไม่รู้ความจริงไงเพราะว่าคนเราเนี่ยมันอาศัยคนอื่นใช่ไหมมันอาศัยตัวของเราถ้าไม่อาศัยตัวของเราก็ไม่ช่วยตัวเราเท่านั้นแหละทั้งหมดเช่นว่าบริฐานอะไรต่างๆที่ควรใช้ในวัดเราถ้าไม่ใช่ของเราเลยก็ไม่ประโยชน์จะเก็บไม่ประโยชน์อย่างไรดูแต่ถึงเองเพราะทำไมก็เห็นว่าไม่ใช่ของเราไม่สนใจนี่อันนี้มันขึ้นไปแล้วนี่ขาดการศึกษาเราเรียนมาทำไมเนี่ยรู้ไม่เป็นประโยชน์คือพวกเราจึงเรียนมามันเป็นประโยชน์หาดีนี่แหละอยู่เฉยๆจะไม่มีคนมาสอนอะไรรู้อะไรฉลาดนี่นะ
แม่สอนกันนอกก็จะยังจ้างกันมาสอนสอนในวัดต้องว่าองค์มีใครจ้างมีศรัทธาสอนบางองค์ก็คงจะเลยจากจะสอนหรอกเพราะผมเรียนแนะนำช่วยกันเคารพครูบาอาจารย์ก็สอนไปเพราะนั้นที่พวกเราจะทำกันอย่างไรคิดกันยังไงเมื่อเรียนมาแล้วที่วัดหนองประพงมีก็ดีสาขาวัดหนองประพงมีก็ดีจะมีมากจะมีน้อยจะประกันทางความเข้าใจว่าเราปฏิบัตินี้ไม่ใช่ว่าเราปฏิบัติตรงนี้นี้เรื่องกันเราจะช่วยกันทำพระศาสนานี้ให้มันเจริญให้มันงอกงามให้มันยั่งยืนไม่ใช่ว่าเราบวชมาหาความสุขอย่างอื่นตอนนี้มันเข้าก่อนวัดบ้านเขาเนี่ยที่เขาไม่ได้รู้จากการประพฤติปฏิบัติมันเสื่อมไปจนกระทั่งมาดูถึงวันดูเลยท่านอาจารย์ทองรัตน์ผมเคยพูดว่าต่อไปนี้วัดป่ามันจะเป็นวัดบ้านวัดป่ามันจะเป็นวัดบ้านวัดบ้านมันจะเป็นคฤหาสน์คฤหาสน์มันจะเป็นปฏิบัติฐานดูทีเดียวที่แยกท่าทางของคนมีธรรมะมันเหมือนคฤหาสน์นี้เหมือนกันการพูดเหมือนกันการเดินการไปการงานเหมือนกันนี่คำพูดของบรรพบุรุษเราในสมัยต่อไปข้างหน้านี่วัดป่ามันจะเป็นวัดบ้านวัดบ้านมันจะเป็นคฤหาสน์คฤหาสน์มันจะเป็นปฏิบัติฐานเข้ามาเลยนะเข้ามาด้วยเข้ามามันเป็นไหมล่ะพระเนรตัววันหนึ่งเหมือนกับคฤหาสน์เลยนะมีอะไรมีสังวรตรงนั้นคือมันเป็นอยู่ของมันแบบนี้ที่เราเห็นชัดแล้วบริษัททั้งปวงคือโยมในบ้านมันเป็นปฏิบัติฐานมันไม่รู้จักพ่อมันไม่รู้จักแม่มันไม่รู้จักพี่มันไม่รู้จักลูกมันไม่รู้จักอะไรต่ออะไรทั้งนั้นทุกวันไม่ใช่ทุกคนนะโดยมากมันจะเป็นไปอย่างนั้นดูการเล่นกิริยามารยาทคนที่ทุกวันดูมันเป็นอย่างนี้คุณสมบัติของคนนะมันมีคุณสมบัติเป็นมนุษย์กี่คนมันมีคุณสมบัติเป็นมนุษย์กี่คนดูดิให้มันดูเถอะเราจะเห็นชัดว่ามันจะกินกว่าท่านที่พวกเราพากันแบบพากันช่วยกันสนับสนุนในทางธรรมะอย่าให้อาธรรมมันเกิดขึ้นมาช่วยกันทำช่วยกันประพฤติช่วยกันปฏิบัติให้นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นที่ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณมากที่สุดเราจะรู้ข้ออัดข้อทำรู้ข้อประพฤติปฏิบัติรู้ดีรู้ชั่วก็เพราะพระคุณท่านเราจะพยายามช่วยสนองคุณท่านโดยการประพฤติปฏิบัติตามแนวทางของท่านต่อไปนี้เราก็ไม่ได้ศึกษาปริยัติทางนอกแต่เพราะว่าคนวิสัยที่เราจะเรียนตรวจสอบไปแล้วเราควรวกมากลับมาเรียนปริยัติภายในคือมาสังวรตาหูจมูกลิ้นกายใจ
ให้เหมือนกันนะอย่างไม่เหมือนกันว่าการยืนการเดินการนั่งการนอนการพูดการจาสารพัดอย่างอย่าทำให้ไม่เหมือนฆราวาสวิสัยเขาดูไม่ว่าผ้าผืนหนึ่งมาแล้วยังไงเจริญมายิมังสิจุตังกโรมิยิมังปฏิภาละโจลังวิฐานิยิมังสังฆาตินะวิฐานิยิมังอุตราสังฆานะวิฐานิทุกชิ้นท่านเราพิจารณาอย่าบริโภคอุปโภคเหมือนแต่ว่าเหมือนแต่ละแบบเพื่อเตือนสติของเราทุกเวลาให้มีสติอยู่นี่ตอนเช้ามีตบาตรหยิบจีวรขึ้นบนบ่าก็นึกถึงปฏิสังขารโยนิโสทีมาดังเอาผ้าจีวรมาผ้าสังขารมาอุ้มเข้ามาตั้งเฉพาะหน้าตั้งใจว่าเราจะเข้าถึงธรรมะนึกถึงสีปิยวัตรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเพื่อจะให้พวกเราทั้งหลายเรียบร้อยในข้อของพุทธปฏิบัติเป็นเรื่องมากผมผ้าก็ดีเดินไปก็ดีรับบาตรก็ดีไปก็ดีจับมาก็ดีท่านในเป็นผู้รู้อยู่ตื่นอยู่เป็นผู้มีสติอยู่อย่าประมาทให้นึกถึงเจดีย์วัดสุดพ่อตอนเราจะมาพบมาฉันนี้ก็ให้พิจารณาสำนึกอาหารให้มันผสมพอควรเพราะว่าธรรมะท่านมุ่งความพอดีเกินไปท่านก็ไม่มุ่งไม่ถึงท่านไม่พอท่านก็ไม่มุ่งเลยมุ่งความพอดีจะพูดจาปราศัยจะพบจะฉันจะไปจะมาอาศัยความพอดีเพราะธรรมะมันรวมด้วยที่ของพอดีถ้ามันช่องก็ไม่ได้ถ้ามันเกินก็ไม่ได้ต้องพอดีไอ้ความพอดีต้องเหมาะสมไอ้ความเหมาะสมก็คือความที่ถูกต้องอันนี้เป็นข้อวัดต่อไปที่เราจะกระจายโดยตามสาขาก็มีอยู่กับวัดกระพงก็มีจะเดินทุลงไปก็มีไปถึงว่าบางสถานก็มีไปในทิศไหนให้เกิดประโยชน์ในทิศนั้นเหมือนพึ่งมันมารวมในรังของมันแม้มันจะแยกเป็นคนละทิศละทางก็ตามเถอะมันไปทำไมมันไปเพื่อประโยชน์แก่บ้านมันไปเอายางไม้มาไปเอาดอกไม้มาไปเอาน้ำพึ่งมาไปเอาน้ำมาทำน้ำพึ่งไปแล้วมันก็กลับมาที่เดิมของมันรักษาบ้านมันรักษาดวงมันรักษารังมันรักษาลูกมันเป็นประโยชน์อย่างนั้นเราก็ตามจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะระลึกถึงบ้านของเราคือความสงบคือความระงับคือความสังวรคือความสังวรระวังชีวิตประจำวันเราต้องให้พิจารณาว่าบัดนี้เราจะอยู่อย่างไรเราพูดอยู่อย่างไรเราทำอยู่อย่างไรจิตใจเราเป็นอะไรนั้นต้องรู้จักอย่างนั้นเราจึงรู้จักแก้ไขเจ้าของถ้าเราไม่มองดูเจ้าของเราไม่รู้จักทางแก้ไขเราไม่รู้จักเรามันผิดเลยไม่รู้จักว่าเราถูกเลยนี่เรียกว่าการปฏิบัติไม่รู้จักว่ามันผิดไม่รู้จักมันถูกไม่รู้จักว่ามันควรหรือไม่ควรเนี่ยพิจารณาอย่างนี้บางคนก็ศึกษาบางคนก็เล่าเรียนมาแต่จะเป็นเด็กนี่พอบวชเป็นพระมาก็ไม่รู้จักอาบัติเจ้าของหรือทำมันจะเป็นเด็กเลยหรือทำมันจะเป็นเนรเลยเห็นไหมไปเข้าคืนองค์กำเนิดเจ้าของไปทำให้หน้าวัตถุดิบตัวทางมันเคลื่อนออกมาในความสุขในความสบายอย่างนี้เมื่อบวชสมาเลยพระครูบาอาจารย์ยุ่งอยู่ปฏิวัติกรรม
จะทำการออกจากอาบัติทั้งสามเสียได้วุ่นนับวันมันมากขึ้นนับวันมันมากขึ้นมากขึ้นนี่เพราะอะไรเพราะไม่สนใจในข้อวัดไม่สนใจในข้อปฏิบัติไม่สนใจดูหนังสือไม่สนใจดูพระธรรมวินัยเพื่อจะเป็นเครื่องรักษาเจ้าของนี่ไม่สนใจมันต้องเป็นอย่างนี้เราเมื่อเข้ามาวัดตรงประพงหรืออยู่ตามสาขาก็ตามอะไรไม่รู้เข้าไปหาครูบาอาจารย์เรียนถามท่านจะรู้อะไรไม่เข้าใจก็เรียนถามให้มันเข้าใจที่วัดประพงนี่ก็มีหลายองค์ที่จะศึกษาข้อวัดปฏิบัติบางอย่างที่ท่านเป็นคนเก่าแก่จะเรียนปริยัติมานี่ก็คือท่านมหาบุญมีสงสัยที่ถาบทอะไรสงสัยในพระธรรมวินัยอะไรท่านจะพูดให้เราฟังพอสมควรเพราะท่านเรียนปริยัติมาแต่ดูนี่สีเสื่อเรียนถามแบบนี้อันนี้ทั้งหมดมันดีกว่าเรียนในมันรู้ซะก่อนดีกว่าวันมาเรียนทั้งเดือนให้เขาไปทุดงกับไปใส่ว่าจะไปไม่รู้เรื่องว่าเขาไปอะไรกันทำไมถ้าคนมีปัญญาละตอนเรื่องทุดงมันเรื่องทีหลังนะเรื่องเที่ยวมันเรื่องทีหลังนะเรื่องเรามาเรียนมันรู้ว่าเดินทุดงเดินไปยังไงมีกฎหมายอย่างไรรู้เรื่องอันนี้ซะก่อนจึงไปทำนามีประโยชน์อย่างไรรู้จักประโยชน์ของการทำนาทุกทำนาทำไร่มีประโยชน์อย่างไรแล้วรู้จักประโยชน์ในการทำไร่หรือจึงทำไร่ทุลงไปเพื่ออะไรมันเป็นรู้จักทั้งทุลงเรือนยังไงเพื่อประโยชน์อะไรเรารู้มันก่อนแล้วฝึกก่อนทำก่อนดีกว่าเรื่องไปทุลงกับวัดอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันแอบแฝงกันในพวกเราเชื่อมตามในข้อปฏิบัติถ้าไปก็จะไปมีครูบาอาจารย์มีหลักฐานที่จะแนะนำสอนเราอยู่ป่าเป็นยังไงนอนยังไงเดินยังไงอยู่อย่างไรให้มันรู้เรื่องแล้วก็ค่อยไปก็ไปทำไม่ว่าเราไปมีประโยชน์บางทีก็ไปกันด้วยแล้วก็ไปถึงสองกันไม่รู้จักถึงเขาก็ถึงเขาถึงป่าก็เข้าในป่าที่เจอทุ่งบริเวณที่ร้านทุ่งอะไรไปเมื่อจะประกาศมาขอลาศิกขาแล้วทำไมถึงลาศิกขาผมหมดศรัทธาอันนี้ไม่ได้เรื่องนะการประพฤติปฏิบัติจะรีบไปไหนล่ะเรามีความรู้ความฉลาดกันอยู่คุ้มตัวกันทีละทุกไปกันไปที่โน่นจิตที่โน่นไปที่นั่นจิตที่นั่นไม่รู้ว่าพระอะไรเดินไปด้วยกันทุกเสียหมดบางองค์กลับมาวัดเลยไม่กล้าเข้ามาไปทำเสียหายไม่กล้าอันนี้เพื่อเราจะรวมกลุ่มข้อประพฤติปฏิบัติที่มันมากขึ้นเราอยู่ในข้อวัดปฏิบัติของพระพุทธเจ้าเหมือนกันเราจะใส่ร่มโพร่มใสนี่จะตัดจริงมันทำไมไปรูดไปมันทำไมจะตัดโคนมันทำไมที่เราอาศัยอยู่ให้เราคิดดูมันดีๆก็นี่เราจะต้องทำปริยัติที่เราเรียนมานี่ให้เกิดประโยชน์เท่าที่ควรอย่าทิ้งพระก็ดีเนรก็ดีหลักการปฏิบัติการเดินจงกรมนั่งสมาธิพยายามทำขึ้นอย่ามันเสียหายถ้าเรียนนักธรรมเนี่ยมันขี้เกียจเลยโดยมากต้องขี้เกียจอะไรขี้เกียจนั่งขี้เกียจเดินถึงเรียนทำวัดมันก็ขี้เกียจไม่ขี้เกียจตรงนี้ก่อนมันจะเสียมันต้องเป็นอย่างนั้นดังนั้นตามที่ผมพิจารณามาเรียกว่าไม่เรียนมาแล้วที่จิตมันออก
โน้นไปจำนี่อันโน้นหลายอย่างเท่ากันได้เสื่อมไม่เพราะอะไรไม่มีสติไม่ตั้งใจไม่รู้ตัวมันต้องเป็นอย่างนั้นถ้าคนตั้งใจถ้าคนรู้ตัวถ้าคนมีสติก็ดีขึ้นยิ่งสมบูรณ์เรียนปริยัติรู้จักและก็ปฏิบัติก็สมบูรณ์ได้ผลสมหมายเรียกว่าปริยัติเป็นเหตุให้ปฏิบัติถูกปฏิบัติก็เป็นเหตุให้รับผลอันเกิดมาจากปริยัติปฏิบัตินั่นเองเรียกว่าเป็นปฏิเวทไอ้ความจริงมันเป็นอย่างนั้นแต่เรามาทำกันไม่ค่อยอยากจะเป็นอย่างนั้นมันเป็นเพราะอะไรให้ประกันตั้งใจให้ประกันตั้งใจกับประพฤติปฏิบัติต่อไปไม่มีที่อยู่นั้นหาวัดอยู่ไม่ได้แล้วหาวัดอยู่ไม่ได้ต่อไปนะมันเสื่อมไปทุกวันมันโตไปทุกวันเท่าที่ผมพิจารณาดูนี่ก็เป็นวันนี้อาจารย์เหลี่ยมที่เป็นประธานนำพวกท่านทั้งหลายมาเคารพคารวะทำวัดทำใช้อันนี้จะต้องเป็นการที่สมควรถ้าเล็กเงินน้อยควรจำไว้กำหนดไว้